วัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการยูแชร์แน่นอนครับพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ครับผมเวลาดีๆอย่างนี้กี่โมงถึงกี่โมงครับน้องต้อ 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา30 นาทีครึ่งชั่วโมงต่ออิ่นตอน 5 โมงเย็นพี่โอวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้สบายๆนะฮะใช่ฮะวันนี้หลายท่านก็ยังทำงานอยู่แต่หลายท่านก็หยุดแล้วก็ขอให้หยุดพักผ่อนอยู่บ้านอย่างสบายใจแล้วกันนะฮะและยังแน่นอนนะวันนี้เรามีคลิปดีๆมานำเสนออีกเช่นเคยนี่โดยเฉพาะคลิปแรกน้องต้อทำไมฮะน้องต้อนี่นึงเวลาน้องต้อขี่จักรยานและยางรั่วเนี่ยน้องต้อเวลาน้องต้อเปลี่ยนยางเองหรือว่ามีคนช่วยเปลี่ยนผมเหรอเข้าร้านจักรยานแถวบ้านครับเหรอเปลี่ยนไส้ไก่อ๋อแล้วมันก็ไม่ถ้ามันไปเสียกลางทางอ่ะเปลี่ยนไส้ไก่แก่มากเลยมันเน่าดีวะมันเน่าดีไม่ถ้ามันไปเสียกลางทางล่ะทำไงอ่ะถ้าเสียกลางทางอะฮะผมก็คงขอความช่วยเหลือพี่อ๋อเหรอเพราะคงตัวคนเดียวเล็กๆตัวเล็กๆอย่างนี้ทำอะไรแค่นั้นดู anything ใช่ไหมนี่ของพี่ก็เหมือนกันอันนี้ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันนี่แล้วว่ายางเสียเปลี่ยนยางระหว่างทางน้องต้อมีคนพี่ไม่เรียกว่าคนดีกว่ามีผู้ประสงค์ดีเข้ามาช่วยเปลี่ยนด้วยนะฮะอ๋อก็ดีดิพี่ก็มีคนเข้ามาช่วยกันเยอะๆไงแต่พี่ว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้งทำไมอ่ะพี่โหต้องอาจจะไม่ชอบก็ได้ทำไมฮะงั้นต้องดูคลิปนี้ก่อนไปดูกันไหมไปดูกันไปเลยครับบ้างเห็นนี่มันวิ่งมาเมื่อกี้ไงเห็นหมีใช่ไหมเห็นหมีพี่เห็นครับหมีเบลเลอร์เลยหมีตัวหมีใหญ่ๆอ่ะครับขนดำจะบอกว่าสงสัยจะเลี้ยงดีทำไมดำเมี่ยมเลยขนแบบมันวาวมากอาหารอุดมสมบูรณ์ครับก็แต่หมีใหญ่เนาะมาช่วยเปลี่ยนนี่ไม่เอาผมไม่ชอบหมีหรอชอบอะไรอ่ะชอบอะไรอ่ะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมอาจจะเคยได้ยินคำนี้มาบ้างนะครับที่เรียกว่าสวยด้วยแพทย์สวยด้วย Photoshop น้องต้อเคยได้ยินไหมโอ้ยไม่เคยได้ยินผมเห็นนะผมเห็นมากับตาเดี๋ยวนี้เนี่ยถ่ายรูปมาแล้วต่อให้ขี้เหร่ยังไงน้องต้อฮะเรามีโปรแกรม Photoshop ช่วยได้เสมอนะฮะแต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการสาธิตวิธีการใช้โปรแกรม Photoshop แบบขั้นเทพน้องต้อคือแบบว่าสวยรวยเขาเรียกว่ารูปมันเนียนนวลแบบดูไม่มีที่ติแบบหาจับจุดผิดยากเลยใช่ไหมอันนั้นเป็นเรื่องของความสวยงามของพี่เป็นเรื่องของเอฟเฟกต์น้องต้อเขาสามารถเอาแค่ภาพถนนภาพเดียวสามารถทำเป็นโปสเตอร์หนังได้ก็มีเครื่องบินมันลงตุ้มต้ามระเบิดคนวิ่งหนีโดยเนียนมากอันนี้ก็จะสอนวิธีการทำด้วยแต่ต้องบอกว่าเร็วมากน้องต้อต้องจับตาดูให้ดีนะฮะแต่ถ้าใครสนใจที่อยากจะดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับไปเลย
ำนี่สุดยอดจินตนาการล้ำเลิศมากๆยกนิ้วให้เลยฮะโอ้ของพี่มันแต่งมาชัดก็แต่งไงก็แต่งก็รู้ก็อันนี้คือแต่งแต่อยากดูจริงๆเปล่าแบบของจริงแบบว่าอันนี้เป็นเรื่องของเรื่องรวบรวมเรื่องราวของเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์สารพัดนะฮะแบบว่าตกกันละนาวอันนี้ของจริงเลยใช่ไหมเป็นอย่างน่ากลัวโอ้โหอยากเห็นเรียกว่าเป็นอุบัติเหตุที่รวบรวมอุบัติเหตุของเครื่องบินตกทั้งหลายแหละที่น่ากลัวที่เป็นอุทาหรณ์อะไรให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะต้องไปรวบรวมมาฮะพี่โอมอยากเห็นนะอยากเห็นครับไปดูไหมดูเครื่องบินไม่ได้ดูหมีได้ใช่ไหมคะเนี่ยไม่เอาดูเครื่องบินผมอยากไปดูกัปตันอ๋อเหรอไปดูกัปตันที่ขายโออิชินะคุณตันแล้วอ๋อเหรอ Now maybe did I mean to treat you bad, yeah, but I did anyway. And then maybe some would say your life was sad, yeah, but you lived it anyway. And so maybe your friends will stand around you, watch you crumble as you fall to the ground. And then someday your friends will stand beside as you were flying. Oh, you were flying oh so high. But then someday people look at you, the world they call their own, they watch you suffer. Yeah, here you're going home. And then someday we can take our time to brush the leaves aside so you can reach us. Hey, but you left me far behind. Now maybe I could have made my own mistakes, but I live with what I know. And then maybe we might share in something great. Won't you look at where we've grown? Won't you look at where we've gone? And then someday comes tomorrow holds sense of what I feel.
ครับคลิปที่คุณผู้ชมเห็นไปสักครู่นี้นะฮะเป็นคลิปเครื่องบินชนอาจจะเยอะในที่เรามาโชว์ให้แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าการโดยสารเครื่องบินหรือว่าอะไรเกี่ยวกับเครื่องบินก็แล้วแต่เขาบอกว่าเป็นการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดในโลกนะต่ออ๋อนี่แต่ว่าธุรกิจทุกอย่างมันต้องควบคู่กันพี่ปลอดภัยมันต้องมีแบบคืออุบัติเหตุนะมันก็เกิดขึ้นโดยที่ไม่คาดคิดใช่แต่ว่ามันก็ถือว่าอย่างเครื่องบินนี่ก็ปลอดภัยที่สุดแล้วนะฮะในการเดินทางทั้งหลายแหละใช่แล้วครับอันนี้พี่ต้องบอกว่าเป็นคลิปอันนี้พี่อยากให้น้องต้อดูมากเลยนะฮะเพราะน้องต้อบอกอยากได้มอเตอร์ไซค์ขี่มาทำงานคันหนึ่งใช่ไหมพี่ผมแต่มอเตอร์ไซค์ที่แบบต้อบอกว่าจะเอาที่แบบว่าอะไรนะแบบไม่เปียกฝนไม่โดนแดดใช่ไหมใช่คือแบบว่ามีหลังคามอเตอร์ไซค์ก็น้องต้อไม่อยากเป็นสปอร์ตด้วยมีแอร์มีอะไรอีกอยากได้แบบเป็นแบบเครื่องเสียงแบบตุ้มเครื่องเสียงมีหลังคาไม่ร้อนปลอดภัยเซฟตี้เฟิร์สแสดงว่าน้องต้ออยากเป็นคนขับเองไม่อยากเป็นสกอยแล้วใช่ไหมจริงนะฮะผมเลิกแล้วเดี๋ยวพี่จัดให้เลยไปดูคลิปนี้แล้วให้น้องต้อตัดสินใจเอาว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อไปดูกันเลยหรือไม่ซื้อมอเตอร์ไซค์มีหลังคามีแอร์มีเครื่องเสียงไปดูI've tested a couple hundred motorcycles, maybe 100 cars, but I've never driven anything like that. I've been offered the world's first test drive of the $500,000 X Prize winner, the E-Tracer, and I'm a little nervous. It's called a cabin motorcycle, and what makes it so intimidating is that it weighs 1,260 pounds, has a wheelbase of 120 inches, has 165 foot-pounds of torque, and when you're riding it, you can't put your foot down. Luckily, they've given me these training wheels. Gotcha. Okay. All right. I roll on the throttle, pull up the outriggers, and topple over. I'm quite the rock star. Oh, man, that's what you said. Yeah. My worst fears came true. I guess I wasn't counter steering, so I lifted up the outriggers and then I just dumped it. Oh, I see. Okay, clear the outrigger wheels. I think we come over. What's going on with the training wheels? I think there's an issue with the bolt. The thread isn't long enough to be able to stay on the machine without damaging it. We might have a change of plan depending on if they're able to get these training wheels back on for me, which I clearly need. Maybe I'll just be a passenger today. Okay. Yeah. The electric drive only has one fixed gear. Apply a little bit of throttle. Take up the stabilizers, and then we're off. Our company started off designing stunt airplanes, aerobatic airplanes. Oh, okay. This fully enclosed motorcycle, which basically gives you the weather protection, the comfort of a sports car, and the agility, the riding dynamics, the small space in traffic it takes of a motorcycle. While we're driving around here at maybe 45 miles per hour, we are achieving something like 250, 260 miles per gallon equivalent. Which is wild. But we were never targeting mileage. We were always targeting raw speed. The acceleration you can get from 60 to 120 miles per hour is less than 3 seconds. As I'm watching you control the machine, you've got the throttle, which is just like a motorcycle, but then you have a foot brake. You're sitting in a chair that's like a car. Yeah, you have all these different elements, and it takes a while to get used to it. It depends on what vehicle you're coming from when you get into this, what your expectations are, or what you want to do with it, right? Yeah. So if you're coming from a motorcycle perspective, you're like, well, can you split lanes? And sure you can. Okay. It's not wider than a 36 inches, something like that. What happens if you do tip this over, if you do dump it? This has a full Kevlar monocoque. It's made out of DuPont Kevlar, and it's actually bulletproof. You can run this thing
through an SUV. So if you want to crash, you certainly want to crash in one of these. Mastering the E-Tracer depends on the driver. It could be a matter of minutes, hours, or days. In the time that I was offered it, I didn't quite get there. Next time. From the Toyota Speedway in Irwindale, I'm Susan Carpenter for the Los Angeles Times.วันนี้ผมจะพาพี่ไปล่องเรือ ล่องเรือโอ้ยธรรมดามากเลย ไม่ล่องเรือนี่ในแม่น้ำอันกว้างใหญ่หรอล่องเรือทำไมอ่ะไม่ธรรมดายังไงต้ออันนี้นะคุณผู้ชมพี่โอมแม่น้ำของเราเต็มไปด้วยน้องปลาแน่นอนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวแผ่นดินของเราที่แสนอุดมสมบูรณ์บอกพี่จำได้แค่นี้นี่จะบอกว่านี่ไม่ธรรมดานะฮะคือแม่น้ำนี้นอกจากปลาจะเยอะแล้วปลายังเป็นปลานี่เขาเรียกว่าอะไรปลาแดนคือแบบมันขึ้นมาเต้นยิ่งกว่าเต้นพี่อะไรนะขวักไขว่ข้ามไปมาข้ามโผล่หัวเราไปมานี่มันมีปลาอย่างนั้นด้วยเหรอต้อกระโดดเข้าเรืออ้าวแล้วทำไงก็เสร็จโจรใช่ไหมโอ้แล้วตัวเบลอไม่ใช่ตัวเล็กๆนะจ๊ะรอนี่คือสิ่งที่อยากให้มีเมื่อในเมืองไทยถ้าเกิดคุณมีในเมืองไทยมีที่ไหนมีปลากระโดดอย่างให้เราพี่ว่าคงหมดแม่น้ำอะใช่ไหมแต่ว่าที่เมืองนอกแต่พี่อยากเห็นแล้วต้อมันโดดมันเต้นได้จริงหรือเปล่าโอ้ยปลาแวนเหรอปลาแดนไปแดนผู้ชมครับดูเลยครับBut sometimes you just hear it. You can't keep your head on a swivel. I mean, I look up and he's getting wet. Oh, there we go. Woo! Boy, I feel like you missed it. I smacked him down. I got to punch that one down. You got your name there on the day. Oh, here we go. Yeah, they're back behind you. Oh, that's a good one. Oh, my God. That was like 6-7 feet in the air. Oh! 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 Here we go. Hit the cameraman. Nailed me right in the back. Did he? Oh, yeah. There's some good hang. Watch your hands, Lloyd. Straight. Oh! You're afraid to turn around. Oh, there you go. There we go. Not on Joe C, Oh, Joe. Go ahead and get him out. Okay. Only got to get 4 more. Yeah, nailed me in the side. Oh, here we go. God, right in the head. Ow. Over. Look at that. Holy. Whoa. Look at this. Oh. Hot dog. You're getting whacked in the head. Oh, we got another. Whoa. Oh, catch one. You couldn't catch him. This was funny. Almost have my knife. Oh, yeah. Boom. Oh, they're coming in close. If we hadn't batted them all back in, we would have had the record. Oh, there's one. I'm on my shoulder. He went right over my shoulder. I gotta tell you, it's hard to hold the camera still. We're going to get it right here. We need to bring the ball here. Oh! Got another. That's 8. 8 in the boat. Look at this.
It was in back in the 90s when he came back. Oh! How many have we got now? He bent the pole. So what do we have, 18 now? Man, that's not funny. That is not funny. I think it's kind of funny. Yeah, I have to admit I do too. I think it's broke, dude. I'm gonna have to fix that one. 18. There's 18 in the boat. You're gonna. น้องต้อครับตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองมหานครกรุงเทพมหานครน้องต้อย่ านนู้นพี่อยากจะบอก ใช่ โลเคชั่นของเรานี่ก็จะเป็นย่านเศรษฐกิจสีลม ใช่ ช่องนนทรีย์สาราแดง ใช่แล้วนะฮะน้องต้อครับ ฮะ แน่นอนครับกรุงเทพเขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ย ฮะ รถติดมาก มาก ๆเป็นหนึ่งในมหานครที่รถติดที่สุดในโลกนะฮะแน่นอนว่าเราเคลื่อนตัวกันได้ไม่เร็วใช่ไหมน้องต้อ นี่ให้ไปทางน้ำเห็นเรือไหมพี่นั่น อ๋อ โอ้โหเรือเรามีแม่น้ำอยู่ข้าง เรือธรรมดาแต่ที่พี่จะพูด ไม่ครับ ต่อไปนี้คือน้องต้อปกติน้องต้อถ้าอยากจะดูการดริฟท์รถเนี่ยจากดูพี่กิกกี้ดริฟท์เนี่ยต้องไปดูที่ไหน ๆที่หนามแขก สนามแข่งเดียวใช่ไหม ใช่ แต่อันนี้ต้องบอกว่าจัดเต็มกลางสี่แยกปทุมวันน้องต้อ สี่แยกปทุมวันย่านโอ้โหท่องเที่ยว MBK BK สยามอยู่ตรงนั้นเลยเหรอพี่ ใช่แล้วมาโชว์กันกลางถนนเลยกลางสี่แยกที่เขาว่าเป็นสี่แยกที่มีการจราจรขวักไขว่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร ทำได้ ทำได้นะก็แล้วดริฟท์เท่ด้วยอยากดูไหมเดี๋ยววันไหนพี่พานั่งจักรยานไปดริฟท์ดูได้นะเดี๋ยวไปดูพี่กิกกี้ดริฟท์ก่อน คุณพี่เขาดิฟไปแล้วนะอันนี้มาดูรถแรงบ้างดีกว่ายังอยู่ในหมวดของรถอยู่แต่อันนี้พี่ไม่รู้ว่าแรงเกินไปหรือเปล่าน้องต้อ ไม่นะครับ แรงจนรถไฟไหม้ เขาเรียกว่านี่แรงมาก แรงมาก แรงแบบแรงจริง นะ ๆ เป็นคนไฟแรง เป็นคนไฟแรง แรงทั้งตัว แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่ามันไหม้ได้อย่างไรนะฮะยังไงคลิปนี้ให้คุณผู้ชมไปดูด้วยกันละกันว่ามันแรงยังไงเชียวถึงรถถึงไหม้นะไปดูกันไหม แล้วคนไหม้ปะ อันนี้ไม่ดูสิต้องไปดูด้วยกัน ไม่ Thank
น้องต้อครับเสียดายจังรายการของเราหมดเวลาอีกแล้วนี่ครึ่งชั่วโมงผ่านไปอีกแล้วไวมากนี่น้องต้อเห็นอันนี้ไหมเห็นครับพี่น้องต้อจานกินข้าวที่บ้านหมดบอกพี่นะพี่เอาจานนี้ไปทานพี่อะไรไหมพี่นี่ต้อคือนี่จานดาวเทียมดวงนี้แหละครับคุณผู้ชมครับนี่ต้องขอลายเซ็นเลยนะเพราะว่าเป็นจานดาวเทียมที่ทำให้คุณผู้ชมนะฮะได้เห็นพวกเรานี่จานนี้เลยอ๋อนี่เราส่งเราตัวพวกเรานี่ออกเป็นตรงนี้เหรอพี่เรามุดตามพอเราไม่ใช่มันเป็นการส่งสัญญาณแบบ Cable Satellite Application นี่เหรอครับใช่แล้วครับส่งยังไงเมื่อกี้พูดมัวนะคุณผู้ชม นี่การส่งสัญญาณดาวเทียมนี่แต่ที่สำคัญนะคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะส่งคลิปมาแชร์มาโชว์พวกเราสามารถส่งได้ที่ไหนน้องต้อผมมีแค่ดาวเทียมผมทั่วโลกแบบว่าผ่านเคเบิลใส่เคเบิลปุ๊บเหรอนี่เลยครับที่ Facebook ของรายการของเรานี่แฟนเพจเราว่างๆเข้าไปกดไลค์ได้นะฮะไม่ต้องว่างหรอกเข้าไปแวะก็แวะไปกดไลค์นะฮะที่ www.facebook.com/youshare19 นั่นเองนะฮะใช่แล้วครับเว็บไซต์เราก็ได้นะพี่โอมนะใช่แล้วครับที่ www.tcctv.co.th ถูกต้องแน่นอนนะครับแล้ววันนี้ผมแล้วก็ทีมงานช่างภาพกว่า 3,000 ชีวิตขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะมากฮะคนเยอะเนาะ 3,000 กว่าชีวิตเยอะนี่ทีมงานเราแน่นทุกอนูเนี่ย เราถ่ายกันเนี่ยถึงเรามีที่อยู่แค่นี้นะคุณผู้ชมเห็นว่าเอ้ยทำไมที่ของเรามันถึงถ่ายกันแคบๆเพราะว่าถ้าเกิดเราบอกว่าวัยออกกว้างๆเนี่ยก็มันจะเห็นคนเยอะมากนะฮะนี่ก็กำลังคานข่าวอยู่กำลังโชว์โชว์เสลดเราอยู่อะไรอ่ะใช่เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวมีน้ำตรงนั้นโอเคนะครับนะวันนี้ขอลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าครับสำหรับเสาร์นี้สวัสดีครับ